สวัสดีครับกระผมนายอมิรุลมะแซรหัส001ชั้นปี 3ครับครับสวัสดีครับผมนายพัชรพลทองคงรหัส005ครับสวัสดีครับผมนายธนัทศรีเอียดครับรหัส007ครับสวัสดีครับผมนายธนพลเลิกรัตน์รหัส008ครับสวัสดีครับผมนายดาวินดาเนเม017ครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับหมายถึงความรู้ของชาวบ้านซึ่งเรียนรู้มาจากปู่ย่าตายายญาติพี่น้องและความเฉลียวฉลาดของแต่ละคนหรือผู้มีความรู้ในหมู่บ้านจากท้องถิ่นต่างทางซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรือกอและของจังหวัดนราธิวาสเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวประมงบ้านตอนมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายซึ่งมีความแตกต่างและโดดเด่นจากจังหวัดอื่นๆในเรื่องของงานฝีมือจะมีความละเอียดและปราณีตชื่อนายมรวานยูซุฟเป็นช่างทำเรือวิธีทำคือไม้เนี่ยเจ้าของเรือหามาให้ระยะเวลาการทำเนี่ยกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นี่ใช้เวลากี่เดือนกี่ปีเกือบ2 ปีเกือบ2 ปีแล้วก็จากที่ผมดูมานี่ก็คือเรือนี้เป็นเรือที่ใหญ่สุดในของนาราใช่ครับใน3จังหวัดใช่ทั้งปัตตานีและก็นาราแล้วทำไมเรือนี้เป็นสีน้ำเงินครามอันนี้หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของนาราอยู่แล้วเนี่ยนี่มันสีจอตันสีจะสีที่ต้นนานสีที่ต้นนานที่อยู่กับทะเลน้ำทะเลได้นานเนี่ยแล้วก็พอเราจะเอาเรือลงนี่ก็ต้องใช้คนลากใช่ครับประมาณกี่คนนี่ถ้าเรือไซส์นี้100 กว่าคนส่วนความสวยงามของลวดลายบนเรือสะท้อนโดดเด่นอยู่บนลำเรือกอและที่เล่นในทะเลแต่ละวันบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจของชาวบ้านชายฝั่งทะเลนราธิวาสทุกคนเรือกอและมีลักษณะเป็นเรือยาวที่ต่อด้วยไม้กระดานโดยส่วนหัวและท้ายสูงขึ้นจากลำเรือเพื่อให้ดูสวยงามนิยมทาสีฉูดฉาดเขียนเป็นลายไทยหรือลายอินโดนีเซียซึ่งนำมาประยุกต์ให้เหมาะกับลำเรือกอและมี2แบบคือแบบหัวสั้นและแบบหัวยาวขนาดของเรือแบ่งเป็น4ขนาดโดยยึดความยาวของเรือเป็นเกณฑ์ในการแบ่งคือขนาดยาวขนาดใหญ่ยาว25 ศอกขนาดกลางยาว22 ศอกขนาดเล็กยาว20 ศอกความสำคัญของเรือกอและวิถีชาวประมงและประเพณีของชาวนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเป็นจังหวัดใต้สุดแดนสยามที่ตั้งอยู่ติดอ่าวไทยมีแม่น้ำสำคัญ3สายคือแม่น้ำบางนาราแม่น้ำสุไหงโกลกและแม่น้ำสายบุรีประชาชนจึงมีความผูกพันอันแน่นแฟ้นกับทะเลและแม่น้ำมาตั้งแต่อดีตเรือประมงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการประกอบอาชีพแต่เรือประมงของจังหวัดนราธิวาสมีความแตกต่างกับเรือประมงในภาคใต้ตอนบนหรือภาคอื่นๆเพราะเรือประมงชาวจังหวัดนราธิวาสเรียกว่าเรือกอและมีลักษณะสวยงามด้วยศิลปะพื้นเมืองอันเป็นเอกลักษณ์ของนราธิวาสที่ระบายอยู่บนลำเรืออย่างงดงามทั้งนี้กลุ่มชาวประมงในจังหวัดนราธิวาสที่ต้องใช้เรือกอและในการออกทะเลและหาเลี้ยงชีพประกอบด้วย7 กลุ่มที่สำคัญคือ 1. ชาวประมงบ้านโทน 2. ชาวประมงบ้านปุลากาปะ 3. ชาวประมงบ้านกาเลตาแป 4. ชาวประมงบ้านบาลิฮิเล 5. ชาวประมงบ้านอ่ามะนาว 6. ชาวประมงบ้านเจ๊เห
7. ชาวประมงหมู่บ้านประมงที่อยู่บริเวณหาดนราทัศน์